สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำตะกร้าหมากคุณยายนะคะแบบนี้นะคะในรูปแบบนี้นะคะอุปกรณ์มีริบบิ้นกากเพชรอัดลายค่ะความยาว17 นิ้วค่ะอันนี้ก็เป็นตะขาบทองค่ะหูกระเป๋าอันนี้ก็เป็นกุหลาบล้อมเพชรค่ะแล้วก็มีกรรไกรแล้วก็ปืนกาวค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะคือจับริบบิ้น4 เส้นนะคะนี่ค่ะเอามาทำให้มันเหลื่อมกันประมาณนี้ประมาณนิ้วค่ะเอาความยาวไว้ด้านบนนะคะตัวนี้ก็คือทำลูกส้มนั่นเองนะคะก็จะเป็นฐาน4ค่ะทำฐาน4ตามปกติค่ะเสร็จแล้วก็มาทำฐาน8นะคะทำฐาน8ทีนี้จะมาจับ4 เส้นนะคะเหมือนลูกส้มค่ะทับ1ทับ2ทับ3ได้4 เส้นปล่อยค่ะปล่อยแล้วก็ทับปล่อย1 เส้นแล้วก็เอามาทับปล่อยแล้วก็ทับปล่อยนะคะแล้วก็ทับปล่อยค่ะในมือเราจะเหลือ3 เส้นนะคะแล้วเราก็สอดค่ะสอด1 เส้นสอดผ่าน2 เส้นสอดผ่าน3 เส้นค่ะพลิกกลับค่ะดึงค่ะดึงให้กระชับค่ะทีนี้ก็พาดนะคะพาดไป3 เส้นค่ะริบบิ้นมันจะงอหน่อยนะคะเนื้อดีค่ะพาด3 เส้นนะคะพาด3 เส้นนะคะแล้วเราก็สอดเก็บลูกส้มค่ะจัดบิดสอด1ค่ะอันนี้สอดผ่าน2ค่ะสอดผ่าน3ค่ะแล้วก็ดึงค่ะดึงอีก1 รอบนะคะดึงอีก1 ครั้งค่ะแล้วก็สอดนะคะเดี๋ยวดึงให้ชับนิดนึงสอด3ผ่าน3เหมือนการเก็บลูกส้มนะคะสอดจนครบทั้ง8 เส้นเลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็จะให้จับให้กลมนิดนึงแล้วก็ดึงค่ะทำแค่นี้หรือว่าจะทำบางคนก็ถ้าเพิ่มอีกชั้นนึงก็ตัด20 นิ้วนะคะอันนี้เราทำแค่นี้ก็พอค่ะตัดออกไปเลยค่ะตัดชิดๆนะคะเนี่ยค่ะเราจะได้แบบนี้นะคะเราสามารถใส่เหรียญไปเลยตอนนี้ก็ได้นะคะถ้าเราเอานี้ไว้ด้านล่างอะค่ะอันนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่เหรียญก่อนเราทำแบบนี้ก็ได้นะคะนี้เรามายิงกาวกันค่ะเนี่ยค่ะเอาดินทองนะคะเนี่ยค่ะก็กะโดยประมาณให้อยู่ประมาณแหลมเนี่ยค่ะให้อยู่ให้ตรงกลางอะค่ะให้ตรงกลางด้านข้าง
ก็ค่อยๆพันไปจนรอบอะค่ะคือแต่ตัวดิ้นนี้เราจะวัดก่อนนะคะ วัดแล้วเราถึงตัดอะค่ะเราใช้สกอตเทปแล้วเราก็ตัดมันจะไม่แตกค่ะเนี่ยค่ะถ้าเกินหรืออะไรก็ตัดได้ค่ะให้พอดีกันนะคะไม่ค่อยสวยนะคะอันนี้ยังไม่สนิทระวังมือด้วยนะคะมันร้อนกดนิดนึงได้อย่างนี้แล้วนะคะทีนี้เรามาติดกุหลาบกันค่ะดอกกุหลาบล้อมเพชรค่ะใส่กาวไปค่ะแล้วก็อันนี้ด้านรูไว้ข้างล่างไว้ข้างบนก็ได้นะคะแต่อันนี้เราจะไว้สอดใส่เหรียญที่หลังค่ะแล้วก็วางให้ตรงกลางนะคะขอโทษค่ะวางจัดตัวให้ตรงกลางได้อย่างนี้แล้วแน่นแล้วนะคะอันนี้ขั้นตอนติดสายค่ะอันนี้ก็คือหูกระเป๋าค่ะแล้วเราก็มาดัดให้งอนะคะยิงกาวไปด้านล่างค่ะแล้วก็อันนี้เราก็กะเอานะคะให้อยู่ตรงกลางอะค่ะกะเอาให้อยู่กึ่งกลางแล้วเราติดเราจะกดนิดนึงนะคะกดนิดนึงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะตะกร้าหมากคุณยายค่ะลองไปทำกันดูนะคะริบบิ้นมีหลายลายหลายสีเราสามารถทำได้ทุกสีเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ